แล้วเหมือนพอเราได้รับฟีดแบ็กที่บางทีเราไม่ได้ expect เราก็รู้สึกว่าแบบทำไมวะเราคิดว่าเราดีอย่างดีแล้วอะทำไมคนอื่นเขาถึงมองว่ามันไม่ดีคืออันนี้คือเราเดบิวต์แล้วก็จริงแต่ตอนที่เจมอัลบั้มนี้คือเหมือนเริ่มทุกอย่างใหม่หมดถ้าอัลบั้มนี้ไม่รอดอาจจะต้องกลับบ้านด้วยความที่เราเป็นศิลปินไทยเนาะเฮ้ยเราคิดว่ากลุ่มก้อนหลังพวกเรานี่จะไปกันถึงตรงไหนวะหรืออยากจะผลักดันความเป็นไทยนี้ไปถึงตรงไหนเคยคิดเหมือนกันว่าน่าจะดีถ้าแบบได้มีคอนเสิร์ตแท็กกกไลน์สวัสดีค่ะคนสวยของพี่สวัสดีค่ะมินนี่นิชานะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาซัฟเฟอร์ถามความรู้สึกวันนี้ความรู้สึกวันนี้หรอก็ตื่นเต้นไม่เคยมาถ่ายคอนเทนต์แบบที่เป็นมันจริงจังไหมสำหรับเธอจริงๆคือจริงจังไหมจริงจังใช่ไหมหนูชอบดูไงหมายถึงว่าตอนแรกที่รู้ว่าช่องก้อยนัตตี้ดรีมทำคอนเทนต์เนี่ยตอนแรกก็แบบมีเพราะปกติชอบอะไรสนุกพอเห็นเขียนว่าลาซัปเปอร์แบบอะไรวะแล้วกดเข้าไปดูมาร้องไห้เลยจริงเหรอจริงแล้วเหมือนเป็นคนอินอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยสมมติว่าให้มินี่ประเมิน1-10วันนี้เป็นวันแบบไหนของมินี่กลางๆมั้งคะ6เราเป็นคนมีความสุขกับอะไรวันไหนที่จะทำให้เราแบบอยู่ในโหมดประมาณ9-10คือถ้าเหมือนว่ามีเรื่องงานหรือเรื่องให้คิดเยอะวันนั้นก็อาจจะไม่ได้แฮปปี้มากแต่ว่าเป็นวันที่แบบชิลๆไม่ได้มีงานหนักไม่ได้มีงานหรือมีเรื่องอะไรก็เคลียร์ก็ปกติแล้วก็ได้กินอะไรอร่อยๆก็แฮปปี้เดี๋ยวก่อนจะเข้าเซสชันอยากให้มินนี่เหมือนแนะนำตัวกับกล้องสักนิดหนึ่งสวัสดีค่ะชื่อมินนี่นิชายนตรักษ์นะคะเกิดที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็ตอนอายุ17ก็ไปอยู่เกาหลีแล้วก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินที่ประเทศเกาหลีได้แล้วก็ทำงานมาประมาณ7 ปีแล้วเป็นคนค่อนข้างเต็มที่กับชีวิตเป็นคนที่สนุกเป็นคนที่รักเพื่อนแต่ว่าเวลาทำงานก็ค่อนข้างซีเรียสจริงจังประมาณหนึ่งแล้วก็เป็นคนรักครอบครัวเป็นคนน่ารักคนหนึ่งชัดเจนมาถ้างั้นพร้อมเข้าสู่เซสชันลาซัปเปอร์เชิญมินนี่ดูได้เลยค่ะข้อ 1หมายถึงว่าจำเลือกที่จะจำทุกอย่างอยากให้จำทุกอย่างได้โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไมมินี่เลือกยินดีต้อนรับเข้าสู่มือแรกค่ะเชิญค่ะมายินดีต้อนรับสู่มือแรกนะคะก่อนที่จะเสิร์ฟถามก่อนนิดนึงว่าทำไมเราถึงเลือกข้อแรกเลือกที่จะจำได้ทุกอย่างเวลาผ่านไปเยอะๆบางทีเราชอบลืมโมเมนต์หลายๆอย่างตอนเด็กๆด้วยความที่โอเคบางทีเป็นคนขี้ลืมด้วยรู้สึกว่าอยากจำทุกอย่างให้ได้มากที่สุดก่อนไปเหมือนหนูเป็นคนที่แบบมีความกลัวอย่างหนึ่งคือกลัวว่าคนที่เรารักหรือตัวเราเองอะในวันที่แบบก่อนจะไปแล้วแบบจำไม่ได้เพราะเนี่ยอย่างตอนนี้คุณยายล่าสุดเพิ่ง95แล้วคุณยายก็เริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้หมายถึงว่าแกยังจำได้ว่าเราเป็นใครแต่แบบบางทีทำอะไรไปผ่านไปสัก5 นาทีแกจะเหมือนเริ่มลืมแต่ก็อายุตั้ง95เลยเข้าใจสิ่งที่กลัวคือกลัวว่าถ้าแบบวันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่หรือแบบคนที่เรารักอายุเยอะแล้วแบบถ้าเขาจำเราไม่ได้หรือเขาแบบจำเรื่องราวที่ผ่านมาไม่ได้เราคงแบบมันแบบเสียใจอ่ะในวัย27 ปีคิดว่าช่วงวัยไหนเป็นช่วงวัยที่อันนี้ขอจดจำให้มากที่สุดเลยอยากจำช่วงตอนที่เด็กมากๆให้ได้ด้วยเพราะว่าเหมือนมันเป็นช่วงที่แฮปปี้เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วเหมือนเราชอบลืมว่าเราก็คือเคยเป็นเด็กคนนั้นนึกถึงคำที่บางทีผู้ใหญ่ชอบพูดว่าแบบเป็นเด็กแบบดีแล้วอะแบบตอนที่เราเด็กๆเราสึกเราอยากโตอยากเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่แบบบางทีเราก็รู้สึกว่าตอนเราเป็นเด็กมันก็ดีเนาะแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็เราก็เป็นตัวของตัวเองแล้วแบบพอเราโตขึ้นบางทีเราก็จะชอบแคร์ว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไรแล้วบางทีเราก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง100%งั้นขอต้อนรับมือแรกเลยของเราเชิญเปิดเลยจ้ะว่ากันที่รูปแรกก่อนเบบีตะกี้มินนี่พูดขึ้นมาถึงวัยเด็กแล้วน่าจะ2-3 ขวบเรามีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับรูปเหล่านี้บ้างเป็นเด็กกล้าแสดงออก
ตอนเด็กๆมากๆเราจะแบบชอบร้องเพลงชอบเปิดคอนเสิร์ตในบ้านที่บ้านทุกคนทานข้าวเสร็จก็จะแบบไม่นี่จัดคอนเสิร์ตคนเดียวเลยเดี่ยวคนเดียวแล้วไปหลบอยู่หลังผ้าม่านเปิดผ้าม่านแล้วก็ร้องเพลงอะไรก็แบบยุคแบบเด็กมากๆคือเราแบบอยากทำอะไรก็ทำร้องเพลงเพราะไม่รู้เราอยากทำอะไรก็ทำซึ่งรู้สึกว่าอิจฉาแบบอยากกลับเป็นแบบนั้นที่แบบเหมือนไม่ต้องคิดอะไรมากก็ไม่ต้องแคร์สายตาใครทั้งนั้นฉันอยากทำอะไรก็ทำรูปถัดมานี่ก็มอต้นนะเกลียดน่ารักมอต้นลองเอาหน้าพี่ตอนมอต้นไปเที่ยวนะหนูน่ารักค่ะเห็นคำพูดที่มินนี่เลือกใช้บ่อยคือเรารู้สึกว่าพอโตขึ้นเราแคร์ความรู้สึกหรือสายตาของคนอื่นมากขึ้นมันค่อยๆเปลี่ยนไปจากอะไรหนูว่ามันค่อยๆเปลี่ยนทีละสเต็ปตั้งแต่โอเคเริ่มเข้าโรงเรียนพอแบบเริ่มขึ้นประถมมัธยมสังคมเราก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องที่โรงเรียนเราก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าถ้าเราพูดอะไรแบบนี้เพื่อนหรือแบบเขาจะมองเราอย่างไงคือเราเคยโดนฟีดแบ็กไม่ดีมามันเลยทำให้เราเกิดเกาะหรือว่าไม่ทั้งดีไม่ดีจำได้บางทีเรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแต่ก็มีบางคนเอาไปพูดว่าแบบมินี่หยิ่งมินี่อย่างโน้นมินี่อย่างนี้หรือแบบเราแค่อยู่เฉยๆหน้าเราอาจจะไม่ได้แบบอย่างนี้ all the time อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมินี่หยิ่งว่ะแล้วณวันนั้นตอนเด็กเรารับมือมันยังไงอย่างตอนอยู่โรงเรียนตอนม.3 ได้เป็นประธานรุ่นที่โรงเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเราก็เป็นเหมือนแบบรู้สึกเราได้เป็นซัมวันอะไรเงี้ยซึ่งณตอนนั้นเหมือนเราก็ดีใจมั้งเราก็จะแคร์มากๆว่าเฮ้ยเราเป็นประธานเราก็ควรจะแบบดูแลเพื่อนๆให้ได้เป็นแบบอย่างที่ดีหรืออะไรมันก็จะมีความเหมือนเราก็จะแคร์สายตาคนมันก็ค่อยๆเกิดการเชฟอยู่แล้วเริ่มแคร์คนอื่นมากขึ้นถ้าเราทำตัวไม่ดีอ่ะคนอื่นเขาก็จะมองแล้วเราเป็นแบบเหมือนเราต้องมีความรับผิดชอบว่าเฮ้ยอยู่เป็นประธานรุ่นอะแล้วสิ่งนี้มันทำให้เราทุกข์ไหมมินนี่รู้สึกมินนี่แคร์สายตาคนอื่นอยู่ในระดับไหนค่อนข้างเพรสเชอร์ตัวเองว่าแบบควรจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันแล้วก็มีภาพในหัวว่าแบบทำไมเราไม่เป็นอย่างนี้วะอะไรเงี้ยค่อนข้างเป็น perfectionist มากๆแบบโดยเฉพาะเวลาทำงานแล้วก็จะมีภาพในหัวว่างานครั้งนี้เราควรจะเป็นแบบนี้สมมติมีคนคอมเมนต์หรือมีอะไรที่มันแบบเนกาทีฟขึ้นมาแล้วอันนี้คือช่วง20ต้นอะเป็นหนักมาเพราะเหมือนแบบพอเดบิวต์มาตอนแรกๆเนี่ยเราก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มันเหมือนพอเราได้รับฟีดแบ็กที่บางทีเราไม่ได้ expect เราก็รู้สึกว่าแบบทำไมวะเราคิดว่าเราดีอย่างดีแล้วอะทำไมคนอื่นเขาถึงมองว่ามันไม่ดีซึ่งบางทีเรารู้สึกว่าบางอันเราก็รับได้มารู้สึกก็จริงเราควรปรับปรุงแต่แบบบางอย่างที่เราแบบเราทำอะไรไม่ได้ก็หน่อยแต่ว่าพอโตขึ้นหนูรู้สึกว่าก็ดีลกับมันได้ดีขึ้นปล่อยวางได้มากขึ้นแต่ยังไม่100%ฟังตัวเองมากขึ้นแล้วก็แคร์ของความเห็นที่ไม่จำเป็นให้มันน้อยลงขอให้ไปที่รูปถัดไปก่อนเลยค่ะว้าวเพื่อนเพื่อนพัฒนาลองเล่าถึงกลุ่มนี้สักนิดนึงสิให้ทุกคนได้รู้ว่ากลุ่มเรามันเป็นแบบไหนอย่างไรมีเพื่อนหลายๆคนที่สนิทกันตั้งแต่อนุบาลหนูเรียนโรงเรียนอนุบาลอะไรหนูเรียนพัฒนาตั้งแต่อนุบาล1จนถึงม.5 เรียนที่เดียวแล้วก็แต่ว่าที่มารวมเป็นแก๊งนี้จริงๆประมาณมัธยมแล้วคำจำกัดความของคำว่าเพื่อนสำหรับมินนี่คืออะไรเพื่อนคือเป็นส่วนสำคัญมากๆในชีวิตหนูนะรู้สึกว่าพอเราอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยค่ะมันก็อยู่กับเพื่อน24ชั่วโมงอะตื่นมาก็เจอจนก่อนนอนก็เจออีเป็นนอนก็นอนข้างๆกันก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งแล้วจริงๆจำนวนคนเท่าไหร่แบบนี้เขาจริงๆไม่ครบด้วยเกือบครบประมาณ18คนเราเป็นกลุ่มก้อนในรูปแบบไหนก็แก๊งใหญ่คิดว่าที่สุดในรุ่นเลยแบบมันจะใหญ่หัวโจกเหรอณตอนนั้นก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเลยเพราะด้วยความที่พอมันเป็นแก๊งใหญ่ๆมันก็ of course หนูว่ามันต้องมีคนที่หมั่นไส้อยู่แล้วไปค่ะรูปที่3เชิญเลยค่ะmember เห็นรูปนี้แล้วอะไรที่มันผุดขึ้นมาในหัวเราเป็น family ใหม่ที่เกิดขึ้นตอนที่ไปเกาหลีไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลหรืออะไรแต่ก็อาจจะแบบนิสัยเข้ากันซึ่งก็โชคดีที่มันเป็น5คนที่แบบไม่เหมือนกันเลยแต่ก็พออยู่ด้วยกันก็ลงตัวถ้ามีปัญหาเราจะเลือกคุยกับใครมากที่สุดในนี้ถ้าเป็นเรื่องแบบไร้สาระที่จะสนุกสนานคุยกับจีเรื่องที่อาจจะเซนซิทีฟหน่อยก็อาจจะน้องชูเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับพวกชีวิตหน่อยๆก็จะอาจจะเป็นมิยอนแต่ถ้าเรื่องงานคือโซยอนเลยโอเคมาที่รูปสุดท้าย
ถ้าพูดถึงครอบครัวของมินนี่ว่าครอบครัวของมินนี่เป็นครอบครัวรูปแบบไหนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเราสนิทกับใครเป็นพิเศษสนิทกับแม่คุณพ่อก็สนิททุกคนแต่แบบก็คนละแบบก็เหมือนทุกคนมีสัญชาติไม่เหมือนกันใช่เหมือนเป็นจุดอ่อนเราจุดอ่อนใช่เขาเหมือนแบบตั้งแต่เด็กอ่ะหนูแบบอยู่โรงเรียนประจำใช่ปะตั้งแต่ม.1อ่ะคือเราใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนมากกว่าแบบคุณพ่อคุณแม่อีกแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบทำไมเราเหมือนเรามีเวลาให้เขาได้น้อยแล้วพอเรามาอยู่เกาหลีอีกมันยิ่งแบบยิ่งไปกันอีกแบบเราแทบไม่ค่อยได้เจอคือได้เจอก็แบบได้เจอไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะ prioritize ให้เขาเป็นแบบอันดับแรกตลอดว่าแบบ family ต้องที่1สมมติว่าหนูยุ่งแค่ไหนถ้าแบบคุณพ่อคุณแม่มาคือต้องแบบต้องกลับไปเจอต้องแวะไปกินข้าวหรือต้องแบบอะไรเงี้ยตลอดใช่ก่อนที่จะไปมื้อถัดไปคิดว่าตัวเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่มานั่งกับพี่ตอนเนี้ยเปลี่ยนไปเยอะไหมค่อนข้างเยอะเราเริ่ม pressure ตัวเองมากๆหรือบางทีเราชอบมองไปแต่ข้างหน้ามองว่า next step ควรจะเป็นอะไร next goal ต่อไปควรจะเป็นอะไรชอบลืมมองข้างหลังหรือมองสิ่งที่อยู่ข้างๆว่าแบบเฮ้ยเราแบบเราโชคดีแค่ไหนที่เรามีเพื่อนๆมีทีมงานหรือแบบมีเมมเบอร์มีแฟมิลี่ที่แบบน่ารักที่คอยซัพพอร์ตเราอยู่บางทีเราควรจะแบบชมตัวเองบ้างว่าเฮ้ยมาได้แค่นี้ก็เก่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยน้องเก่งมากเลยค่ะนี่พี่พูดมาถึงอาหารจานที่2เชิญเปิดแต่รอบนี้จะไม่ไล่ไปทุกลูกจะให้มินนี่ดูแต่ละลูกแล้วเลือกน่ารักคนน่ารักในทั้งหมดเนี้ยเลือกได้แค่รูปเดียวที่เรารู้สึกว่า impact ที่สุดของเราในแง่ไหนก็ได้ให้เวลาดูค่ะ1รูปเท่านั้นคืออันเนี้ยเป็นรัชชาคือเป็นเพลงเดบิวต์ของพวกหนูเป็นการเริ่มต้นชีวิตในฐานะศิลปินครั้งแรกตอนอายุ19-20ประมาณอันนี้เป็นการเริ่มต้นครั้งที่2การรีบอร์นเกิดใหม่กับแบบ I Never Die เพราะว่ามันมีจุดเปลี่ยนสำคัญที่เกิดขึ้นในวงแล้วก็เลยเหมือนเป็นการเริ่มต้น chapter ใหม่หลังจากนั้นก็ non stop ไม่ได้หยุดเลยจนถึงวันนี้คืออันนี้คือเราเดบิวต์แล้วก็จริงแต่ตอนที่เจมอัลบั้มนี้คือเหมือนเริ่มทุกอย่างใหม่หมดถ้าอัลบั้มนี้ไม่รอดอาจจะต้องกลับบ้านเหมือนพักงานวงไปเป็นแบบปีกว่าคนเขาจะลืมพวกเราไปหรือยังแล้วเรากลับมาครั้งนี้จะกลับมาได้ดีเหมือนเดิมไหมดีกว่าเดิมไหมหรือแย่กว่าเดิมเราแบบไม่มีทางรู้เลยอ่ะเหมือนได้คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างมากๆหลังจากที่ไปเดบิวต์แล้วก็มานั่งคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตมันต้องการอะไรวะแบบเราถ้าสมมติว่ากลับไปแล้วมันไม่เวิร์กจะยังไงต่อดีงั้นพี่ถามเลยว่าเราพอเราคุยกับตัวเองสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องการหรือว่า mindset ที่มันถูกเกิดขึ้นมันคืออะไรอยากไปให้ได้ไกลมากกว่านี้รู้สึกว่าเสียดายถ้าต้องมาหยุดที่ตรงเนี้ยเราควรจะไปได้ไกลมากกว่านี้ถ้ามาหยุดแค่นี้น่าเสียดายจังเลยซึ่งแบบก็โชคดีมากที่ฟีดแบ็กมันตอบรับมาดีกว่าที่เราคาดไว้แล้วถ้าคิดว่าเราไปกับชอยเนี่ยไม่เวิร์กอะไรคือแพลนสำรองของมินนี่หรือมินนี่คิดไว้เผื่อไหมว่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้เป็นเคป๊อปหรือว่าเราไม่ได้โกทางนี้จะเป็นอะไรก็คงอยากเป็นศิลปินอยู่ดีมันคือความฝันมันคือความฝันตั้งแต่เด็กหนูก็ไม่รู้นะตั้งแต่2-3 ขวบหนูก็จับไม้แล้วอะรู้สึกว่ามันคงเป็นความสุขของเราที่แบบได้มอบความสุขให้กับคนอื่นคำถามสุดท้ายก่อนที่จะไปคอร์สถัดไปแล้วณวันนี้เรารู้สึกว่าเราพอใจกับงานที่เราเองทำแค่ไหนแล้วก็รู้สึกว่าจุดประสบความสำเร็จในสายการงานของเราอะมีภาพไว้แบบไหนก็มาไกลกว่าที่คิดไว้นิดนึงเพราะว่าล่าสุดพวกหนูเพิ่งต่อสัญญากันทางวงแล้วก็ตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวจะทำต่อดีใจที่เหมือนเราก็มาถึงจุดนี้ที่แบบได้ต่อสัญญาเพราะมันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเหมือนกันสำหรับพวกหนูทุกคนโอเคที่จะแบบไปกันต่อเพราะรู้สึกว่ามันยังไปได้อีกแต่ก็ใจหนึ่งก็เริ่มเผื่อใจแล้วอะมันถึงจุดที่เรารู้ว่าเวลาหนูไปงานอะไรเงี้ยหนูแบบเริ่มเป็นรุ่นพี่แล้วอะจากแต่ก่อนที่พวกหนูต้องแบบ
ไปสวัสดีรุ่นพี่มันกลายเป็นแบบเป็นคนมาสวัสดีแล้วมันถึงจุดที่ต่อสัญญาคือถือว่าก็ค่อนข้างมันถึงแบบเป็นอีกเข้ามาเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องเผื่อใจไว้ว่าเราอาจจะต้องสเต็ปดาวน์ลงมาสักวันหนึ่งแต่ว่าเราจะสเต็ปดาวน์ลงมายังไงให้สวยที่สุดชัดเจนเป็นกำลังใจให้คุณน้อง ไปกันที่คอร์สถัดไปค่ะโอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่เมนคอร์สค่ะเปิดฝาได้นี่คือเมนูที่คุณมินนี่เลือกข้าวคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วทำไมถึงชอบกินเมนูนี้คือซีเรียสมากว่าแบบถ้าสมมติว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายของชีวิตเราจริงๆเราอยากกินอะไรเงี้ยซึ่งแบบรู้สึกว่าคิดเยอะไปก็เท่านั้นอ่ะก็เอาอะไรที่สมมติเวลาจะกลับบ้านแล้วแม่ถามว่าอยากกินอะไรหนูจะชอบพูดว่าข้าวหมูย่างส้มตำแล้วมันมีความทรงจำอะไรที่พิเศษเกี่ยวกับข้าวหน้าคอหมูย่างไหมข้าวหน้าคอหมูย่างกินมาตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วก็ทุกครั้งที่กลับไทยจะต้องเรียกถึงเมนูนี้สมมุติว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายของมินนี่ก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วกินอะไรก็ได้เลยแต่ว่าแค่เมนูเนี้ยแวบขึ้นมาเฉยๆถูกไหมใช่คงเป็นอะไรที่ซิมเปิลที่แบบไม่ต้องแฟนซีธรรมดาเลยธรรมดาแบบกินข้าวที่แบบหากินง่ายๆแล้วถ้าสมมติว่าเลือกได้แค่คนเดียวที่จะได้มานั่งกินกับเราคนเดียวในมื้อสุดท้ายถ้าเป็นคนเดียวหนูแบบหนูอยู่คนเดียวดีกว่าถ้าเป็นคนเดียวจะไม่เลือกจะไม่เลือกอยู่คนเดียวแต่ว่าถ้าแบบสมมติว่าเลือกได้หลายคนก็คงอยู่กับฟามิลี่อยู่กับที่บ้านก็คือเลือกแบบหมดเลยเลือกแบบคุณพ่อคุณแม่พี่ชายถ้าเลือกได้ก็เพื่อนๆมาให้หมดเลยเมมเบอร์เอามาให้หมด คนที่สนิทเอามาให้หมดถ้าเลือกได้นะไม่อยากไปก่อนพ่อแม่แบบถ้าเลือกได้อะแบบไม่อยากให้เขาแบบอยู่โดยไม่มีเรารู้สึกว่าคนที่อยู่จะเป็นคนที่ทรมานกว่าอยากเป็นคนรับสิ่งนั้นมากกว่าไม่อยากให้แบบคุณพ่อคุณแม่หรือแบบใครต้องมารับสิ่งนี้ถ้าเป็นไปได้คืออยากอยู่เป็นคนสุดท้ายอ่ะคือกลัวทุกคนตายนี่หนูพูดจริงๆแบบเคยฝันว่าคุณพ่อเสียอะไรเงี้ยแบบตื่นมาคือช็อกไปเลยอ่ะแบบดีใจมากที่มันเป็นแค่ความฝันแต่แบบเหมือนในฝันมันเหมือนจริงมากๆอะไรเงี้ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆจะอยู่ยังไงวันนี้อะไรคือแบบเคยคิดไปถึงขั้นนั้นอีกหน่อยสมมติทำงานแล้วแบบจนถึงจุดหนึ่งที่แบบเราอาจจะแบบมีฟรีดอมมากขึ้นหรือแบบมีเวลามากขึ้นก็คงอยากกลับมาอยู่กับที่บ้านเยอะๆเราแบบมีกำหนดไหมว่าเราให้เวลาตัวเองเนี่ยภายในประมาณนี้แหละแล้วเรารู้สึกว่าเราหลังจากนี้เราจะให้ที่บ้านแหละ35ตอนแรกเคยคิดว่า30แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มัน30ยังสวยยังทำอะไรได้อีกเยอะใช่จริงคิดว่าจริงใช่เพราะว่าเรา30แล้วไงหนูก็ไม่รู้ว่าคือถ้าวันที่หนู35หนูคงยังอยากจะทำโน่นทำนี่อยู่แหละแต่หมายถึงว่าอาจจะแบบมันต้องเป็นจุดที่เรากำหนดว่าเราต้องให้เวลากับที่บ้านได้แล้วอะไรมันต้องได้อยู่เยอะกว่าตอนนี้แบบต้องได้เจอต้อง spend time กับเขามากกว่าตอนนี้แบบพาเขาไปเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่หนูยังไม่เคยได้ทำโอเคเหมือนคุณพ่อคุณแม่จะบอกโอ้โหแค่นี้ก็แบบหนูทำให้พ่อแม่ภูมิใจมากแล้วแต่คือแบบอยากทำให้ที่แบบเป็นสิ่งที่จับต้องได้จริงๆเช่นคือใช้เวลาพาไปเที่ยวพาไปกินข้าวหรือแบบอะไรก็ได้ที่แบบได้ spend time กับเขาเคยคิดในหัวว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เป็นอะไรขึ้นมาเราจะ regret มากๆที่แบบไม่ได้ใช้ชีวิตหรือแบบไม่ได้ใช้เวลากับเขาเท่าที่ควรเลยแล้วสมมติวันนี้เป็นวันสุดท้ายของมินนี่จริงรู้สึกว่าถ้าออกจากห้องนี้ไปเธอจะไปทำอะไรเหลือเวลาอีกแค่24ชั่วโมงกลับบ้านอยู่ที่บ้านจะมีกิจกรรมอะไรที่เราจะทำด้วยกันไหมหรือว่าแค่อยู่ก็แค่อยู่ด้วยกันเฉยๆทานข้าวแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้แค่แบบแค่รู้ว่าตัวหนูได้อยู่บ้านก็แฮปปี้แล้วอะไรกันแสดงว่าเราเป็นคนคิดเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วป่ะคิดกลัวมากไม่อยากให้ใครตายเลยหรือแบบถ้ามีใครเมนชั่นเรื่องนี้หรือดูหนังอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบความตายหนูเซนซิทีฟมากแบบรู้เลยว่าแบบถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆหนูคงแบบไม่รู้ว่าจะรับมือแล้วเคยมีเหตุการณ์อะไรที่มันเข้าใกล้เรื่องนี้มากที่สุดไหมที่ทำให้เรารู้สึกการสูญเสียเราเคยสูญเสียอะไรไหมใกล้ตัวมากๆยังไม่เคยแต่ก็มีที่เป็นเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วคุณตาล้มแล้วก็แบบเข้าโรงพยาบาลแบบหัวแตกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณอายุเยอะแล้วซึ่งตอนนั้นเราอยู่ที่เกาหลีคุณแม่โทรมาคุณตาล้มแล้วหนูแบบใจหนูไปแล้วอะเวลาตู่แล้วแบบคือถ้าผู้ใหญ่เขาล้มมันค่อนข้างเรื่องใหญ่อะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอันตรายแม่บอกว่าแบบเลือดออกเยอะมากหนูฟังหนูตกใจแต่ว่าโชคดีที่ตอนนี้โอเคแล้วทุกครั้งที่หนูกลับมาบ้าน
สิ่งแรกที่หนูทำก็คือคุณแม่จะบอกให้ไปสวัสดีคุณตาคุณยายก่อนจะบินกลับหนูต้องไปสวัสดีซึ่งทุกครั้งที่หนูจะบินกลับเกาหลีหนูไปสวัสดีคือแบบคุณตาคุณยายจะอวยพรตลอดแบบขอให้ประสบความสำเร็จนะลูกนู่นนี่นั่นแล้วคือหนูแบบกลัวมากว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราก็ไม่รู้จริงๆว่าแบบครั้งนี้เวลาเราไปเราก็ไปนานเราไปที่เราไปนานอะไรเงี้ยคือโอเคหลังๆหนูพยายามกลับมาให้ได้บ่อยแต่แบบเราก็ไม่รู้ว่าครั้งเนี้ยมันจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าอะไรโอเคเราคุยกันจนเราลืมชิม ฉันก็ลืมชวนเธอชิมอาหารโอเคค่ะชิมลองชิมดูค่ะคือแต่คอหมูย่างอ่ะมันเป็นประเภทอาหารที่ไม่ผอมนะเพราะมันมีมันอ่ะซึ่งเธอไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นอยู่แล้วเน้นอร่อย มันต้องดูแลหุ่นปะอยากรู้ว่าสมมติว่าต้องก็เน้นกินแล้วก็เหมือนต้องบาลานซ์ดีๆเลยอร่อยอ่ะชอบไหมขออนุญาตค่ะ ผิวจริงอร่อยอ่ะให้ไม่ได้กินก่อนน้องดูหิวเดี๋ยวเราจะไปสู่ขอถัดไปให้มินนี่แบบกินไปก่อนได้หนูว่าหนูดูทุกตอนแล้วจริงจริงป่ะนี่ดูของทุกคนเลยใช่ป่ะจริงๆอินอันไหนสุดอินสุดน่าจะพี่อิงกับพี่แพทแพทเป็นพี่โรงเรียนด้วยคะใช่แล้วพี่แพทแบบโคตรจริงอ่ะแบบเขาเป็นคนเรียวมากๆแล้วหนูชอบดูเวลาพี่แพทสัมภาษณ์อะไรแล้วพี่อิงอ่ะรู้สึกเขามีความคล้ายแบบคล้ายหนูเยอะมากอ่ะหนูเห็นแล้วก็แบบทำไมเหมือนดังวะโพสิทีฟมาจากครอบครัวที่อบอุ่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยLast Course ค่ะน้องมินนี่เชิญเปิดเลยไม่พร้อมอ่ะเคยจินตนาการถึงวันนั้นของเราปะแหมเราก็ใส่ขาวดำมาตรงตีมเอ้ยอยากรู้ว่าสวยนะเธอถ้าเป็นรูปงานสมจริงมินนี่จะใส่ขาวดำปะหนูคิดเพราะดูรายการนี้แหละหนูนั่งดูแล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือกทิ้งไว้ได้จะเลือกรูปไหนวะอะไรจะเป็นเลือกแบบว่ารูปบนปกอัลบั้มปะที่แบบว่าสวยสุดหรือจะเป็นรูปแบบรูปหน้าสดน่าจะรูปที่ดูสดใสอ่ะยิ้มแบบยิ้มคงไม่รูปเฟียสเพราะว่าเดี๋ยวตกใจกันหมดเฟียสมาเยอะแล้วก็แบบจะรูปลุคประมาณอย่างเงี้ยแบบไม่น่ากลัวมากไม่เอาอยากยังไม่พร้อมอ่ะมินนี่ว่ามินนี่กลัวอะไรเกี่ยวกับความตายอ่ะหนูกลัวว่าหนูตายหนูจะดับเลยจะไม่ได้เจอทุกคนอีกแล้วจะไม่ได้ตื่นมาทำโน่นนี่นั่นอีกแล้วอันนี้คือสิ่งที่กลัวแสดงว่าถ้าเลือกได้ถ้ามันมีชาติหน้าถ้าชาติหน้ามีจริงมินนี่อยากเกิดรอปะเกิดอีกจะเกิดไปเรื่อยแต่ก็น่ากลัวแหละแบบไม่รู้อ่ะถ้าเลือกได้หนูอยากเกิดมาแล้วก็แบบเป็นลูกพ่อแม่อีกมีเพื่อนดีๆมีคนรักมีอย่างนี้อีกอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ถ้าเลือกได้ก็อยากขึ้นสวรรค์แล้วก็ไปอยู่กับทุกคนชิวๆกับทุกคนหนูเคยคิด imagine ขนาดที่ว่าถ้าขึ้นสวรรค์ไปแล้วอะแล้วเราจะเป็นยังไงวะแล้วสมมติว่าเราขึ้นไปแล้วเจอคุณปู่คุณย่าเราทุกคนจะยังไงคือแก่หมดหรอหรือว่าเราจะเป็นเวอร์ชันเราเด็กแล้วเขาแก่แล้วหรือถูกสตาร์ฟไว้สมมติเราตายตอนเราแก่เราขึ้นไปเราเจอบรรพบุรุษเราอะทุกคนคือแก่หมดหรือแบบยังไงก็หนู imagine ขนาดนั้นว่าแบบถ้าเลือกได้ก็อยากแบบเจอในเวอร์ชั่นแบบเนี้ยแบบ20ถ้าสมมติออกแบบได้บ้านปลายชีวิตของมินนี่นิชาตอนอายุ75เห็นตัวเองแบบไหนก็อาจจะอยู่ที่ไทยมั้งนะตอนนั้นคงอยู่กับแฟมิลี่ก็ไม่รู้นะว่าเรา75เราอาจจะมีลูกมีหลานแล้วก็คงอยู่กับลูกหลานแหละคิดว่าจะยังร้องเพลงอยู่ไหมถึงเวลาผ่านไปก็ยังอยากที่จะแบบปล่อยเพลงเรื่อยๆนะอยากมีเพลงให้แฟนๆได้ติดตามเรื่อยๆก็เป็นเราในเวอร์ชันที่โตขึ้นใช่ถ้าวันนี้มันแบบเป็นวันสุดท้ายจริงๆแล้วมินนี่รู้สึกว่าเธอยังไม่ได้ใช้ชีวิตในด้านไหนอีกปะถ้าทุกครั้งที่กลับมาไทยอะเมมโมรี่เราจะเหมือนสตาร์ไว้ที่ตอน17คิดมหาลัยที่แบบเพื่อนๆได้ใช้อะแบบ18จนถึง20กว่าอย่างเงี้ยเวลาเราไปทัวร์เราได้บินไปเยอะก็จริงแต่เราไปทำงานไงเราอาจจะแบบมีแวบๆไปโน่นนี่หน่อยแต่ว่าไม่เคยมีทริปที่แบบไปพักแบบ 100% จริงๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากแบบคงแบบอยากไปเที่ยวอะไรเพราะเหมือนแบบทุกวันนี้บางทีหนูชอบฝันหนูไปโรงเรียนฝันไปโรงเรียนถามว่าให้ไปอีกก็คงไม่ไปหรอกแต่แบบเหมือนมันคงแบบเหมือนสตาร์ทตัวเองไว้ตอนไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยอยากลองใช้ชีวิตเหมือนเพื่อนมั้งว่าจะเป็นยังไงล่ะเพื่อนก็พูดตลอดว่า
ดีแล้วที่แบบมึงไปเขาก็ซัพพอร์ตเราตลอดทุกคนน่าจะภูมิใจในตัวมินนี่มากคนไทยภูมิใจในตัวมินนี่เป็นตัวแทนคนไทยเนาะเพื่อนๆครอบครัวทุกคนภูมิใจในตัวมินนี่หมดเลยแต่อยากรู้ว่าแล้วตัวมินนี่เองอะภูมิใจในตัวเองหรือยังหรือรู้สึกว่าใช้ชีวิตมาได้พอใจแค่ไหนภูมิใจในตัวเองนะภูมิใจแต่แบบไม่รู้เหมือนเป็นคนโลภอะเป็นคนรู้สึกว่าแบบยังไม่พออะไรเงี้ยจากแต่ก่อนหนูเป็นคนที่แบบแค่นี้โอเคแหละทุกวันนี้คือแบบแค่นี้เองเหรอไปได้อีกประวัติไปได้อีกประวัติอะไรเงี้ยถ้าพี่ไม่ให้มินนี่ออกไปจากห้องนี้แหละนี่คือแบบ last moment คือแล้วให้โทรหาคนได้3 คนจะเป็นใครบ้างแล้วมินนี่จะบอกอะไรกับเขา3 คนแม่พ่ออีกคนหนึ่งยากจังเลยเพราะเราหาเพื่อนแหละคนนั้นคือไม่อยากเลือกคนเดียวอะโทรหาเพื่อน1 คนแล้วก็ให้มันต่อไปอีกให้เขาไปกระจายเมสเซจแต่ไม่ใช่โทรหาเกรซมั้งถ้าสมมติว่าคุยกับคุณแม่อยากบอกอะไรเขาก็คงบอกอะไรก็บอกรักแม่แหละก็บอกว่ารักถ้าโทรหาคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยหนูคงแบบบอกรักคุณพ่อคุณแม่มากๆก็แบบดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกเขาอะไรขอโทษที่แบบไม่ได้ใช้เวลาด้วยเหมือนที่ลูกคนอื่นเขาแบบให้เวลาเขาคงไม่อยากให้ลูกไปอยู่ไกลจากเขาหรอกแต่เขาก็ตัดสินใจเขาก็ respect แบบความฝันเราที่ยอมให้เรามาเราก็ควรจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็หวังว่าจะเป็นลูกสาวที่เขาภูมิใจอยากบอกอะไรเกรซคงบอกเกรซว่าฝากบอกเพื่อนทุกคนรักเพื่อนทุกคนนะขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันหวังว่าถ้าชาติหน้ามีจริงหวังว่าจะได้เกิดเป็นเพื่อนอีกโอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวมีเซสชันหนึ่งอยากให้มินนี่ทำถ้ามันมีกระดาษ1 แผ่นที่อยู่ตรงหน้าแล้วเมสเซจเนี้ยมันเป็นเมสเซจสำหรับมินนี่ที่ทิ้งไว้ให้โลกใบนี้ยูจะเขียนอะไรจะเขียนให้กับตัวเองหรือใครก็ได้นะหรือจะแบบ general ก็ได้ใช้เวลาได้เราชื่อมินนี่นิชายุตรรักษ์เคยเป็นศิลปินแล้วก็มีวงที่ชื่อว่าชีไอดอลมีผลงานหลายอย่างอยู่ไปเสิร์ชดูได้น่ายินอยากให้คนที่อ่านจดหมายนี้ enjoy ชีวิตทุกวินาทีที่เหลืออยู่ทำทุกวันให้มีความสุขใช้เวลากับคนที่คนรักเยอะๆเพราะเวลามันมีค่าคนไม่สามารถซื้อมันได้ขอให้มีชีวิตที่ดีค่ะบนโลกนี้มีสิ่งดีๆเยอะแยะอย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวสำหรับทุกคนที่ได้ผ่านมาดูคลิปนี้ค่ะไม่ต้องรอให้เป็นจดหมายวันสุดท้ายจริงๆยูน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวจะมีเมสเซจจากใครบางคนใครอ่ะคิดว่าใครแม่เหรอไปดูกันสวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆกลุ่มชิคเก้นค่ะจริงๆแล้วได้โจทย์มาก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าคนที่ดีน่ารักแล้วก็สดใสขนาดมินนี่เนี่ยถ้ามันไม่มีอยู่ในโลกนี้แล้วอะมันคงเศร้ามากเลยถ้าวันนี้ไม่มีอยู่แล้วคือขอบคุณที่เป็นความสดใสความน่ารักเป็น energy ดีๆของเราแล้วก็เพื่อนๆมาเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่ามินนี่จะเติบโตไปประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเองมากแค่ไหนก็ตามพวกเราขอบคุณเสมอที่มินนี่ยังจะเป็นมินนี่คนเดิมมินนี่ยังพร้อมที่จะโตไปกับเพื่อนทุกๆคนถึงแม้ว่ายูจะเลือกเดินในเส้นทางที่ต่างจากเพื่อนๆก็ตามแต่ยูไม่เคยทิ้งพวกเราไว้ข้างหลังเลยอยากให้ยูขอบคุณตัวเองที่เอาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ด้วยตัวเองแล้วเราเชื่อว่ายูจะไปได้ไกลกว่านี้อีกมากถ้ามันเกิดขึ้นจริงเรามั่นใจเลยว่าทั้งตัวมินนี่เองและตัวเพื่อนๆและตัวทุกคนจะไม่เสียดายเลยในทุกๆอย่างที่ยูได้ทำไปเพราะยูทำดีที่สุดแล้วจริงๆว่าแล้วหน่อยเกลียด from chicken ทำไมถึงชื่อ chicken อ่ะแบบตอนนั้นจะนัดไปกินไก่มั้งเราเลยตั้งชื่อกลุ่มไลน์ว่า chicken แล้วมันก็เลยเป็นชื่อนั้นมาตลอดเกรซเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาล1 day 1ของจริงทุกๆช่วงเวลาของชีวิตก็คือตั้งแต่3-4 ขวบที่เข้าอนุบาล1ไปคืออยู่
มาด้วยกันตลอดก็เป็นเพื่อนหลักเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดคนหนึ่งคือจริงๆเราก็เดินทางไปเรื่อยๆเนาะอะไรที่แบบมันทำให้เรายังกลับมาที่พื้นที่นี้เสมอเป็นคอมฟอร์ตโซนของหนูในวันที่เราไม่มีอะไรคือ เราจะมีเพื่อนตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยถึงแบบหนูไม่ได้เป็นมินิจีเดอร์หนูไม่ได้แบบไปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยคือก็จะมีเพื่อนตรงนี้อยู่เป็นกลุ่มคนที่เราอยากรักษาไว้แล้วเราว่ามินี่ทำได้ดีนะทำได้ดีมากๆแบบเวลาเราเห็นอยู่ในโซเชียลวอทเวอร์อะไรรู้สึกว่าอยู่ให้ความสำคัญกับพวกเขาจริงๆคือมินี่เป็นคนที่ทำงานตลอดเวลาเนาะให้เวลากับที่บ้านกับเพื่อนอะไรเงี้ยเราอยากรู้ว่าเวลาที่ยูรู้สึกสงบสุขหรือสงบนิ่งจริงๆคือช่วงเวลาแบบไหนหนูว่าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยสงบหนูเป็นคนไม่สงบแล้วคนที่ไม่นิ่งแล้วแบบทุกครั้งหนูเป็นคนที่คิดเยอะมากเวลาจะนอนแล้วเป็นคนนอนยากเพราะว่าเหมือนในหัวมันจะคิดอะไรอยู่ไม่รู้เวลานอนหนูจะไม่ค่อยมีคืนไหนที่หนูนอนแบบไม่ฝันที่สงบจริงๆล่าสุดเหมือนตอนนั้นไม่ได้ไปหัวหินแบบไปทะเลไปยืนอยู่ที่ชายหาดซึ่งหนูไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปชายหาดอะมันเหมือนนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆที่แบบเพราะหนูตอนเด็กๆคือคุณยายจะมีบ้านที่หัวหินแล้วหนูจะไปหัวหินบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอไปทะเลแล้วก็รู้สึกว่ามันก็สงบดีแบบฟังเสียงคลื่นแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วก็นั่งอยู่ที่ชายหาดแล้วก็มองพระอาทิตย์ตกเงี้ยโอ้โหแบบฟินมากอะดูว่าชีวิตเรามันก็ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะแยะคิดว่าแบบมันก็สุดท้ายแล้ว at the end of the day ก็คงแบบนั่งมองพระอาทิตย์ตกแล้วก็แบบอยากใช้ชีวิตแบบ happy slow life แบบไม่ต้องคิดเยอะอะไรอยากให้มิแรปหน่อยตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันมาคือหนูอยากมาออกรายการนี้เพราะรู้สึกว่าเหมือนได้เห็นมุมมองหลายๆอย่างหรือบางทีมันก็ reflect ให้เราได้คิดเกี่ยวกับชีวิตเรามากขึ้นเราก็จะได้ตกตะกอนกับตัวเองด้วยแล้วแบบคนดูก็น่าจะได้ข้อคิดหรือแบบอะไรดีๆกลับไปมั้งขอให้มินี่ได้ใช้ชีวิตเยอะๆในทุกๆมิติได้แบบ experience ทุกอย่างที่อยากทำค่ะเหมือนประมาณปีที่แล้วตอนที่หนูเพิ่งเริ่มเตรียมโซโล่อัลบั้มทีมช่างหน้าช่างผมเขาก็คุยกับหนูเหมือนคุยกันเล่นๆสมมติพรุ่งนี้จะไม่ได้อยู่แล้วอะให้ทำสิ่งอย่างหนึ่งอย่างที่อยากทำอะไรแล้วคำตอบหนูนะตอนนั้นอะหนูไม่ได้ตอบแบบวันนี้นะหนูตอบว่าหนูบอกว่าขอปล่อยโซโล่อัลบั้มก่อนตายเหมือนเราอินกับสิ่งนั้นมากๆแล้วหนูแบบมันยังไม่ได้ปล่อยสักทีอะแบบแล้วเหมือนทุกคนก็ตกใจว่าไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องนี้เรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยมันหนูใส่จิตวิญญาณของหนูไว้ในอัลบั้มนี้เยอะนึงค่ะโซโล่อัลบั้มแรกในชีวิตของวันนี้ที่ตั้งใจทำแล้วก็รอมาประมาณ7 ปีแล้ว finally วันนี้มันออกมาแล้วนะคะก็เป็นอัลบั้มที่นี่ตั้งใจทำตั้งแต่0หนูมีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มนี้ทุกขั้นตอนจริงๆเพราะฉะนั้นมันมีความเป็นตัวเรามากๆในขณะเดียวกันมันก็มีความหลากหลายอาจจะเห็นมินี่ในแนวใหม่ๆที่ไม่ได้เห็นกันแล้วก็เชื่อว่าคุณภาพของเพลงทั้ง7 เพลงไม่ผิดหวังแน่ๆนะคะก็อยากให้ติดตามกันได้ค่ะสุดท้ายมินี่ด้วยความที่เราเป็นศิลปินไทยเนาะเหมือนพาศิลปินไทยไปแบบ another level อะไรเงี้ยเคยคุยกันไหมว่าเฮ้ยเราคิดว่ากลุ่มก้อนหลังพวกเรานี่จะไปกันถึงตรงไหนวะหรืออยากจะผลักดันความเป็นไทยนี้ไปถึงตรงไหนหรือหนูไม่เคยคุยแบบจริงจังนะอาจจะแค่คุยโกของแต่ละคนแต่ยังไม่เคยถึงขั้นว่าแบบพวกเราจะอย่างนี้ขนาดไหนแต่ว่าเคยคิดเหมือนกันว่าน่าจะดีถ้าแบบได้มีคอนเสิร์ตแท็กกไลน์แต่ว่านี้หนูก็เลยแบบชวนพี่เต้นมาฟีดด้วยแหละเพราะก็อยากเหมือนอาจจะสนองความต้องการของตัวเองด้วย1แล้วก็อยากให้เหมือนแฟนๆโดยเฉพาะที่ไทยแบบได้เห็นได้เสพผลงานของแบบเป็น collaboration ของแท็กกไลน์ด้วยใช่ก็ in the future ก็หวังว่าอาจจะทำกับแบมไม่รู้กับดิซ่าไม่รู้แบบก็คือถ้าเป็นไปได้ก็แบบอยากจะให้มีงานด้วยกันเราติดตามนะที่ว่าแบบอยู่เป็นความภูมิใจของพวกเราละกันขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณวันนี้ด้วยที่มารายการLast Supperมื้อสุดท้ายก่อนตายของพวกเราแบบเป็นเกียรติมากๆมินนี่รู้สึกว่าตอนที่แบบยูบอกว่ายูอยากมาเราก็ดีใจมากที่จะมีโอกาสได้คุยกันเพราะว่าที่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่เคยเห็นมินนี่ในมิติแบบนี้ไม่น่าเคยเห็นนะติดตามมินนี่ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากติดตามอัลบั้มของน้องด้วยค่ะก็วันนี้ก็นั่นแหละค่ะฝากช่องก้อยนัทดีของพวกเราด้วยฝากรายการนี้ด้วยถ้าอยากจะเชิญใครมาอยากเห็นใครมานั่งพูดคุยแบบนี้กับพวกเราก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมินนี่มากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ